วัสดีครับสวัสดีคนของผมก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเป็นเส้นมาม่านะครับพิเศษลูกชิ้นหมูแบบจุกๆมาม่าจุกๆเลยปรุงมาแล้วครับเรียบร้อยกับหมูจุกปรุงแบบรสจัดๆนะครับผมก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกใช้เท้าหวานหวานไม่เท่า
ผ็ดจี๊ดก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเผ็ดรสจัดจ้านโอ้โหแบบเคลือบพริกไม่เลยนะแซ่บครับผมเข้มข้นนะเอาละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ